ดูนะทุกคนใบไม้บังนะเฮ้ยทุกคนใช่จริงด้วยทุกคนนะผมจำกางเกงได้นะครับผมพนาประมาณสัปดาห์นี้พนาเฮ้ยทุกคนเหมือนพนาจะกลัวอะไรบางอย่างบอกว่าพนาเฮ้ยผมไม่ใช่แล้วพนาเป็นไรวะดูทุกคนดูพนาเป็นไรไม่รู้นะครับผมครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่ป้านาทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่วัดผาหลอนนะครับก็ในวันนี้นะครับทุกคนก็วันนี้ทุกคนไม่ได้มาหามนุษย์ป่าหลายเดือนแล้วนะทุกคนเป็นเดือนแล้วก็ไม่ได้มานะหลังจากที่ช่องโดนแบนไปครึ่งเดือนนะทุกคนก็ไม่ได้มาหาพนาอีกเลยนะครับผมทุกคนวันนี้นะครับผมก็ผมจะลองมาหาดูว่าจะเจอพนาหรือเปล่านะครับผมก็วันนี้ทุกคนก็ผมมาคนเดียวนะก็ตอนนี้เพื่อนนันก็ไม่ว่างเลยนะทุกคนผมก็เลยมาคนเดียวนะครับมาดูว่าจะเจอพนาหรือเปล่านะครับผมทุกคนเพราะว่าไม่ได้มาหาเป็นเดือนมากทุกคนหลายเดือนมากนะที่ไม่ได้พบหรือเห็นพนาเลยทุกคนไม่ได้เจอพนานานแล้วไม่รู้ว่าพนาจะจำผมได้เปล่านะครับผมทุกคนก็ตอนเนี้ยอากาศร้อนค่อนข้างที่จะร้อนมากๆนะเพราะว่าเป็นอากาศตอนบ่ายนะทุกคนก็ผมอีกอย่างหนึ่งผมก็นอนเพิ่งตื่นนะครับผมทุกคนก็หลับไปตอนเที่ยงนะครับผมก็นอนเพิ่งตื่นแล้วก็อาบน้ำเสร็จนะก็เลยมาดูว่าจะเจอวันนี้ก็เลยแบบมาหาพนานะทุกคนก็ไม่ได้มาหาหลายวันแล้วเอางี้ทุกคนถ้าไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าทุกคนไม่รู้ว่าวันนี้เจอพนาเปล่านะทุกคนเอางี้ไปกันดีกว่าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปผมนะครับผมทุกคนผมจะเดินผมอยู่ไร่ชาวบ้านนะทุกคนนะมีชาวบ้านตายด้วยนะครับผมอากาศค่อนข้างร้อนนะพี่เห็นนะก็บรรยากาศค่อนข้างจะร้อนมากทุกคนบรรยากาศนะทุกคนก็ตรงเนี้ยมันเขาจะทำรีสอร์ทอยู่ใกล้ตรงนี้เองนะครับผมดังนั้นก็ยิ่งแบบเปลี่ยนใหม่เลยนะทุกคนก็วันนี้ไม่ได้มาหาพนาวันนี้นะมาเป็นครั้งแรกทุกคนไม่ได้มาเป็นรอบหลายเดือนแล้วไม่รู้จะเจอพนาหรือเปล่าไม่รู้จะจำผมได้เปล่านะครับผมทุกคนบรรยากาศตรงนี้นะทุกคนดูดิเปลี่ยนไปมากนะครับผมก็เหมือนเขาจะทำรีสอร์ทนะถ้าอีกหน่อยนี่ผมน่าจะเดินทางผ่านมาทางนี้ไม่ได้แน่นะครับผมผมไปถ่ายบรรยากาศข้างหน้าอีกนะทุกคนดูดิเหมันมีคนมาก้อนหินกั้นเลยนะไม่รู้ว่าใครมากั้นนะทุกคนดูดิมากั้นดูทุกคนกั้นถึงแค่ตรงนี้นะครับผมไม่รู้ว่าใครเอามากั้นหรือเป็นพนาหรือเปล่าไม่รู้นะดูดิก็ไม่รู้ว่าจะเจอพนาเปล่านะผมก็นะครับผมทุกคนแต่ผมจะเดินไปไม่รู้ว่าเจอพนาเปล่าเพราะว่านานมากที่ไม่ได้มาหานะครับผมก็อย่างหนึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ลองคลิปให้พี่ๆดูเลยนะครับผมก็ถ้าผมว่างนะเดี๋ยวก็จะไลฟ์สดให้พี่ๆได้เข้ามาพูดคุยกันนะครับผมแต่นี้ผมรีบเดินจัดนะครับผมไม่รู้จะเจอปัญหาหรือเปล่าอีกอย่างหนึ่งผมก็นอนเพิ่งตื่นอาบน้ำเสร็จเองนะก็มึนหัวจะปวดนิดหนึ่งนะครับผมมาอยู่วะพนา
คนเหมือนเงียบมากเลยนะดูดิทุกคนเหมือนรกมากเลยนะครับผมหรือพนาไม่อยู่แล้ววะดูดิทุกคนปกติเอ็นพนาอยู่ตรงนี้นะพนาอยู่ไหนวะเราไปดูข้างบนนะเห็นไหมทุกคนไม่เห็นนะเอาไม้ไผ่มาบังนี้ทุกคนดูก็ไม่เห็นพนาเลยนะครับผมที่ไม่รู้พนาไปไหนนะก็ไม่ได้มาเป็นเดือนเลยนะครับผมก็ไม่รู้พนาจะยังอยู่ตรงนี้เปล่าไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวลองไปดูเดินไปดูข้างหน้านะคลิปนี้ถ้าไม่เจอพนาไม่เป็นไรทุกคนไม่รู้พนาอยู่ไหนเดี๋ยวอย่างนี้ทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหน้าถ้าไปดูข้างหน้าถ้าไม่เจอก็จบอะทุกคนเราไม่รู้ว่าพนาหายไปไหนนะตอนนี้ผมเดินมายังไม่เจอร่องรอยพนาเลยนะครับผมคือเหมือนมันลกไปแล้วเสียงอะไรวะไปครับพี่เราเดินไปต่อไปกันต่อนะพี่เจอพนาบ่ไม่เจอร่องรอยพนาเลยนะครับผมพี่ดูโอ้คือตอนนี้เดินมาไกลมากๆแล้วทุกคนยังไม่เจอเลยนะครับผมทุกคนเดินทางจะรกมากนะให้ดูดิทุกคนดูทางนะเนี่ยไม่เห็นร่องรอยเลยนะครับผมอย่างหนึ่งยิ่งเข้าป่าลึกนี่ผมไม่กล้าเรียกเรานะครับผมกลัวเป็นอันตรายต่อตัวผมนะก็นะครับผมพี่ผมไปดูเจอปากนะครับผมพี่ก็นะครับผมพี่มันผมมาได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะแปลกๆเหมือนเสียงแบบคำรามอะไรสักอย่างไม่รู้ว่าเสียงหมูป่าหรือเปล่าได้ยินจากทางนู้นนะผมไม่กล้าเข้าไปเลยทุกคนยิ่งเข้ามาลึกยิ่งน่ากลัวนะครับผมตอนนี้พูดไม่ออกเลยนะครับผมพี่เสียงอะไรวะคุณได้ยินไหมเสียงใกล้ๆนะเสียงที่ไหนวะ
เสียงมาจากไหนวะพี่เฮ้ยพี่ได้ยินเสียงกันไหมพี่เสียงมันอยู่ไกลๆเนี่ยเฮ้ยโทนได้ยินกันไหมไม่รู้วันนี้จะเจอพนาเปล่านะครับผมไม่เจอผมคงจะกลับแล้วเพราะว่าผมไม่กล้าเข้ามาเลยนะครับผมบอกตรงเลยนะไม่กล้าเข้ามานะทุกคนผมได้ยินเสียงแบบเนี้ยผมไม่อยากเข้าป่าเลยนะไม่กล้าเดินต่อเสียงที่ผมได้ยิน2 รอบนะครับผมพี่เหมือนแบบคำรามใช่หมูป่าก็ไม่แน่ใจทุกคนจะเป็นสัตว์อื่นนะทุกคนเฮ้ยเสียงยังไหนวะมันอยู่แถวนี้ไม่รู้อยู่ไหนไหนวะเฮ้ยใครวะใครวะพนาวะใช่ปะพนาพนาใช่พนาวะทุกคนเหมือนจะใช่นะทุกคนกับใบไม้บังนะไม่ค่อยเห็นนะใช่พนาเปล่าพนาพนาพนาใช่พนาเปล่าป้ามาสับปลิงเนี่ยใช่พนาเปล่าพนาใช่พนาเปล่าใช่พนาวะตอนนี้เดี๋ยวผมก็หาดูนะทุกคนใบไม้บังนะเฮ้ยทุกคนใช่จริงด้วยทุกคนนะผมจำกางเกงได้นะครับผมพนาพนาป้ามาสับปลิงเนี่ยพนาเฮ้ยทุกคนเหมือนพนาจะกลัวอะไรบางอย่างวะพนาคือไม่อยู่บนนั้นทำไมอะพนามีอะไรหรือเปล่าดูทุกคนเหมือนพนาปีนไปอยู่ข้างบนนะเหมือนพนากลัวอะไรสักอย่างเลยพนาขึ้นไปอยู่บนนั้นทำไมพนาลงมาคุยกับพี่ดิพนาคนลมเริ่มแรงแล้วนะครับผมเหมันพนากลัวอะไรนะไม่ยอมคุยไม่ยอมพูดกับผมเลยนะทุกคนมันพนาจะกลัวอะไรบางสิ่งบางอย่างอะพนาฝั่งนู้นก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะทุกคนพนาเหมือนพนากลัวนะทุกคนพนากลัวอะไรหรือเปล่าพนาบอกเลยนะพนากลัวอะไรบอกได้นะพนาพนาไม่ยอมคุยกับผมเลยนะทุกคนไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรมันพนากลัวอะไรบางอย่างอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะพอที่ผมมาผมก็ได้ยินเสียงแบบ2 รอบแล้วทุกคนเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วเข้ามาป่าลึกนะทุกคนผมกลัวมากๆเลยนะครับผมพนามันพนาไม่ยอมคุยกับผมนะทุกคนผมเรียกชื่อหลายรอบแล้วพนาลงมาคุยกันด้านล่างไหมลงคนเหมือนพนาจะไม่ไปนะ
นาเป็นไรหรือเปล่านานาเป็นไรหรือเปล่าก่อนนะผมทุกคนพนาไม่ยอมเหมือนพนากลัวเลยนะพนาเป็นไรหรือเปล่าพนาบอกพี่ได้พนาบอกเลยนะจำพี่ได้ไหมเนี่ยพนาทุกคนพนากลัวนะไม่ยอมพูดกับผมเลยเหมือนกลัวทุกคนดูที่ทุกคนกลัวแบบก้มหน้าอย่างเดี๋ยวนะทุกคนเหมือนกลัวอะไรบางอย่างอะพนาลงมาคุยกับพี่ได้ไหมพนาลงไปคุยด้านล่างกันพนาดูทุกคนพนาไม่ลงมาเป็นพนากลัวนะเหมือนที่นี่จะมีอันตรายนะครับผมทุกคนพนาลงไปคุยด้านล่างด้วยพนาไปทุกคนไม่ไปนะทำไมพนาไปลงไปคุยด้านล่างกันดีกว่าไปคนพนายังไม่ไปนะพนากลับไปคุยด้านล่างไหมพนาไม่ไปนะทุกคนมันพนากลัวอะไรบางอย่างไม่รู้อะแถวๆเนี้ยไม่งั้นพนาไม่ปีนต้นไม้แบบนี้หรอกนะทุกคนแบบกลัวจนแบบตัวหดเหมือนเจออะไรสักอย่างอะพนาไว้ลงไปคุยด้านล่างเดี๋ยวไปก่อนนะผมพนาไม่ไปนะลงไปคุยด้านล่างด้วยทุกคนมันพนามองไปฝั่งโน้นอะเหมือนที่ผมคิดไว้เลยไม่รู้ว่าคืออะไรนะผมเนี่ยพนามองไปฝั่งโน้นนะทุกคนมันพนากลัวยังไงไม่รู้อะพนาลงไปคุยด้านล่างกับพี่ไหมข้างบนนี่มันไม่ปลอดภัยอ่ะพี่ดูแล้วนะทุกคนผมได้ยินเสียง2 รอบเนี่ยคือมันมีเสียงอะไรสักอย่างนะบอกไม่ถูกอ่ะพนาลงไปคุยกันด้านล่างดีกว่าไปพี่อยู่ตรงนี้แล้วพนาไปลงมาพนาเขาไม่ยอมไปจริงๆนะทุกคนก็นะผมพนาไม่ไปนะพนาไปคุยด้านล่างไปพนามาตะคู่อย่างนี้เฮ้ยทุกคนพนาไปแล้วไปแล้วเฮ้ยพนาใจเย็นพนาใจเย็นพนาเป็นไรเนี่ยพนาพนาเป็นไรวะโอนดูดิพนาเป็นไรนะเฮ้ยโอ้ไม่ใช่แล้วพนาเป็นไรวะทุกคนดูพนาเป็นไรไม่รู้นะครับผมเฮ้ยพนาเป็นไรวะผมไม่สนใจผมเลยนะทุกคนก็นะผมทุกคนไม่รู้ว่าพนาเป็นอะไรไม่รู้นะพนาเป็นอะไรพนาดูทุกคนดูพนาเป็นอะไรไม่รู้ดูพนาเขาจะไล่ผมนะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมค่อยมาหาพนาใหม่นะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ด้วยอันนี้คือไม่รู้ว่าพนาเป็นไรเขาไล่ผมนะผมก็นะผมเหมือนพนากลัวอะไรบางสิ่งบางอย่างอะผมได้ไม่ยอมไปเพราะถ้าผมขึ้นอยู่ไปก็อันตรายนะทุกคน
ผมก็ทุกคนครับแต่ผมขออนุญาตนะก็ไม่รู้ว่าทุกคนถ้ามายืนอยู่นี่ก็ไม่ได้นะผมก็เป็นอันตรายต่อตัวเองนะครับผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับผมเพราะว่าพนาเขาไม่ยอมลงมากับผมเลยนะครับผมก็ผมเรียกหลายรอบเหมือนพนากลัวอะไรไม่รู้บางสิ่งบางอย่างนะทุกคนก็นะครับไปทุกคนเดี๋ยวนี้ผมเดินทางกลับดีกว่าพนากลัวอะไรไม่รู้อะทุกคนเดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวผมหาใหม่นะทุกคนรู้สึกมาคนเดียวไม่ปลอดภัยเลยทุกคนเหมือนมีหลังสังหรณ์ยังไงไม่รู้อะก็นะครับผมทุกคนก็ยังไงทุกคนฝากคลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็เดี๋ยวคลิปหน้านะทุกคนเดี๋ยวต้องเอาเพื่อนนั้นนะมาด้วยนะครับผมมาคนเดียวอันตรายนะผมไม่กล้ามาเลยจริงๆก็นะครับผมทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้แหละทุกคนก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับผมทุกคนสวัสดีครับผม